ตอนหน้าไม่เห็นเก่งอย่างที่ว่าเลยนี่ บอกว่าจะถล่มฉันงั้นเหรอแกจะทำได้หรือเปล่าช่วยเก่งเหมือนที่ปากพูดและกันนะถ้าเป็นคนที่ชอบใส่ทองแล้วรถเพิ่งโมดิฟายกว่าจะตื่นก็บ่ายเธอคงไม่เข้าใจจากใจพี่พูดไม่เก่งเท่าไรรถพี่ไม่เท่า